วัสดีครับทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมเช่นเคยวันนี้จะมาแกะกล่อง Oppo Reno 8T กันนะครับ 5G สี Sunlight Gold นะครับ 128GB ตัวกล่องก็มีความสวยวาวงามนะครับก็สไลด์เครื่องเข้ามานะตัวเครื่องครับ มันจะมีเคสมาให้อยู่แล้วจะอยู่ในนี้นะครับหนึ่งเราก็เก็บไปในโลกเราไม่ได้ใช้คู่มือติดสิ่งประการนี้เคสที่เป็น2โทนนะครับเป็นคุณแล้วก็ใสแปลกดีครับสีซันไลท์โกลด์เนี่ยมันสวยมากเลยนะครับลองไปดูที่ช็อปใกล้เคียงได้ตัวข้างหลังนะครับจะเป็นพลาสติกเสียดายถ้าเป็นกระจกคงจะดูดีกว่านี้ในกล่องที่เหลือครับก็จะเป็นอะแดปเตอร์กับสายชาร์จนะครับ Type C แต่ว่าเป็น Type A หรือ Type C นะครับไม่ใช่ Type C หรือ Type C เนาะก็น่าเสียดายแต่ก็ดีหน่อยว่าเสียบคอมรุ่นเก่าๆได้ในกล่องก็มีแค่นี้ครับเครื่องไม่มีรูหูฟังนะครับถ้าจะใช้หูฟังก็ต้องซื้ออะแดปเตอร์หรือไม่ก็ใช้บลูทูธเอานะครับนี่ผมก็จบกันแล้วกับการอันบ็อกซิ่งต่อไปเราจะมาตั้งเครื่องกันต่อนะครับเราก็กดเปิดเครื่องมาแล้วมันก็จะอยู่หน้าเซตอัพหน้าแรกคือหน้า Hello ลูกศรต่อไปเลือกภาษาไทยยอมรับทั้งหมด Wi-Fi คัดลอกแอปหรือไม่ยังไม่คัดลอกนะครับคัดลอกแอปก็คือเป็นการเหมือนแบบย้ายเครื่องผมจะยังไม่คัดลอกก่อนอันนี้คือการใส่ Google นะครับหรือว่า Gmail แต่ว่าทีหลังดีกว่าแล้วก็จะมีให้เพิ่มลายนิ้วมือใบหน้าและกระดาษผ่านเริ่มจากลายนิ้วมือนะครับโอเคเข้าใจเสร็จนะครับสแกนนิ้วมือจะอยู่ที่หน้าจอนะครับก็ง่ายๆก็แตะเรียบร้อยโหลดแอปพวกนี้ไหมแนะนำว่าไม่ต้องโหลดครับเพราะว่าไม่ได้ใช้หรอกเกะกะเครื่องเพราะผมเข้าได้ดูเนี่ยแอปอะไรก็ไม่รู้จักตัวเครื่องจะมีลำโพงคู่นะครับก็คือจะมีข้างบนและข้างล่างข้อดีคือเวลาดู YouTube แน่นอนนะมันจะเป็นสเตอริโอได้ยิน2 ฝั่งเนาะแต่แหมราคาเรทเท่านี้ก็ควรให้แหละข้างล่าง USB-C นะครับสวยงามไปก็จะเป็นหน้าลงชื่อก็ใช้นะครับส่วนนี้น่าจะเป็น Oppo ID ครับงานนำค้างนะครับจะมี2แบบคือแบบปุ่มที่คนทั่วไปหรือว่าผู้สูงอายุน่าจะถนัดใช้กว่ากับอีกแบบคือเป็นเหมือน iPhone หรือว่าเป็นท่าทางที่แบบปัดตรงกลางเพื่อปัดแอปออกปัดขึ้นแล้วค้างเพื่อสลับแอปอะไรอย่างเงี้ยนะครับแต่ว่าตอนนี้ต้องเป็นปุ่มไปก่อน
รือว่าตั้งนี้ดีกว่าจะได้สอนไปด้วยในตัว อีกแล้ว2 รอบไปครับเห็นไหมรู้ดีเนี่ยรู้ดีหมดนะอยากได้อีกรู้ดี ถ้าอยากรู้ก็กดโหลดได้ครับแต่ว่าผมไม่โหลดดีกว่า Color OS ก็จะเป็นหน้าเดสก์ท็อปเรียกเดสก์ท็อปใช่ไหมหน้าโฮมดีกว่าจะดูโบราณแต่หน้าเดสก์ท็อปมันของคอมพิวเตอร์อย่างที่เห็นนะครับก็จะสอนเบื้องต้นมาเนี่ยมี App Store ของ Apple เป็นอันนี้นะครับก็แค่นั้นอันนี้วอลเปเปอร์หลักของเขาจะเป็นอันนี้รูปอะไรก็ไม่รู้แต่สวยดีสีส้มเดี๋ยววิธีใช้ Android ส่วนใหญ่นะครับมันจะเบื้องต้นเนี่ยมันจะง่ายเวลาเปลี่ยนวอลเปเปอร์หรือว่าเปลี่ยนอะไรแล้วก็แค่เอามือหนีบจีบขึ้นมาก็จะมีให้เลือกว่าเปลี่ยนวอลเปเปอร์เปลี่ยนไอคอนเปลี่ยนวิดเจ็ตเปลี่ยนวิธีการสไลด์ของปุ่มของหน้าจอโฮมก็มีเยอะแยะลูกเล่นเยอะครับ Android วอลเปเปอร์เขาก็จะมีวอลเปเปอร์ที่เขาโหลดไว้ให้นะครับก็ไปลองดูกันได้ ตรงนี้ไม่ค่อยสำคัญเท่าไหร่อันนี้น่าจะเข้าใจกันง่ายแต่ส่วนใหญ่แล้วที่ต้องเข้ามาดูเลยก็จะเป็นพวกตั้งค่าว่าในตั้งค่าเนี่ยจะมีอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยอย่างเช่นภาพพื้นหลังและสไตล์นะครับให้10 ไปในส่วนของตรงนี้มันจะมีฟีเจอร์ให้เปิดเยอะแยะเลยไม่ว่าจะเป็นการแสดงหน้าจอตลอดเวลาซึ่งอันนี้เหมาะสำหรับหลายๆคนที่ชอบก็สามารถเลือกได้ว่าอยากให้มันมีอะไรเพิ่มเติมมาบ้างนะครับมันใช้งานอยู่เป็นรูปแบบนี้เวลาล็อกปุ๊บก็จะขึ้นเป็น always on อย่างนี้ปกตินะครับมันจะไม่ขึ้น always on เนี่ยมันจะดับเวลาเราไม่โดนมันจะดับนะแต่พอเราเขย่ามันจะเด้งกลับมาเราสามารถสแกนตรงนี้สแกนนิ้วตรงนี้เพื่อเข้าไปได้เลยรุ่นอื่นผมไม่รู้เป็นยังไงแต่รุ่นนี้เป็นอย่างนี้นะเราก็เลือกได้ว่าเราอยากให้สีมันเนี่ยเป็นตามวอลเปเปอร์ไหมสามารถเลือกได้นี่แล้วมันก็จะเลือกสีมาให้เลยสีตรงนี้ก็จะเปลี่ยนพวกไอคอนสีก็จะเปลี่ยนตามวอลเปเปอร์หรือสามารถเลือกสีที่เขาตั้งมาพื้นฐานให้ได้เหมือนกันอันนี้ก็เอฟเฟกต์สแกนนิ้วครับไม่ค่อยมีอะไรก็ลองเล่นดูได้ตั้งค่าดูอันนี้ลองเข้าไปเล่นดูนะครับแล้วก็ในฟีเจอร์หลากหลายหลายอย่างเขาก็มีเขียนบอกไว้ในนี้เป็นฟีเจอร์พิเศษเผื่อบางคนเขาอยากใช้แบ่งหน้าจอยุบยินหรือว่าอะไรแปลกๆที่แบบแถบด้านข้างอัจฉริยะแบบเข้าแอปเข้าอะไรก็สามารถมาลองเล่นดูในนี้ได้นะมีหลายอย่างให้เล่นตัวเครื่องนะครับก็จะเป็น Oppo Reno 8T 5G 4008เป็นแรมที่มันใช้ความจุเป็นแรมได้นะครับหน้าจอ67นะครับชิปบนผลเป็น Qualcomm Snapdragon 695 5G ต่อไปจะเป็นรีวิวในส่วนของการเล่นเกมนะครับ มันก็จะกระตุกนิดนึง
ก็จบกันไปแล้วนะครับกับการ unboxing และรีวิวเบื้องต้นกับ Oppo Reno 8T 5G นะครับสำหรับใครที่ชื่นชอบนะครับก็ฝากไว้นะครับถ้าใครชอบก็รบกวนกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับหรือว่าถ้าอยากดูวิดีโออะไรก็ลองบอกมาได้นะครับผมจะทำให้ดูครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายเจอกันครับ